우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 마태복음 6장 68절의 말씀을 가지고 우리의 신앙을 고백하도록 สาร 하겠습니다. ภาพความเชื่อโดยพระวจนะในยอห์นบทที่6ข้อที่68นะครับ 시몬 베드로가 대답하되 주여 영생의 말씀이 계심에 우리가 니게로 가오리까. พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 และ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님께서 당신에게 영생을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่าน 여러분, 영생은 하나님과 하나님이 보내신 그리스도 예수 안에 있다고 ทุก 했습니다. ท่านครับชีวิตนิรันดร์นั้นอยู่ในพระเจ้าและอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงประทานให้ 영생은 구원받은 자의 증거가 영생입니다. ชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นหลักฐานของผู้ที่ได้รับความรอดครับ 죄를 모르고 죄인임을 고백하지 않은 자에게는 절대 임할 수 없는 것이 สำห 영생입니다. รับผู้ที่ไม่รู้จักความบาปและไม่รู้จักการดำเนินชีวิตของคนบาปนั้นเขาจะไม่มีทางที่จะสารภาพถึงชีวิตนิรันดร์นั้นได้ครับ 저희가 예배를 드리기 전에 계속해서 저는 죄인입니다로부터 시작해서 예수의 그리스도의 이름까지 우리가 계속 신앙을 고백하고 ตอน 있습니다. นี้เราสารภาพความเชื่อในทุกๆการนมัสการที่เริ่มต้นจากว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปจนถึงพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 실제로 베드로가 그 고백을 통해서 변화된 거예요. และด้วยผ่านคำสารภาพเหล่านี้เปโตรมีการเปลี่ยนแปลงครับ 그 고백이 저와 여러분들의 고백이 될 때 และเมื่อคำสารภาพของเปโตรนั้นเป็นคำสารภาพของเรา 우리 또한 베드로처럼 변화된 삶을 살 수 있으리라고 믿습니다. เชื่อนะครับว่าชีวิตของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน 우리가 예배 드리기 전에 이 고백은 เพราะฉะนั้นคำสารภาพก่อนการนมัสการของเรานี้ 불신자들이 하는 주문을 외우는 것이 아니라 하나님 앞에 진정한 고백이 되시기 바랍니다. ไม่ใช่เป็นบทสวดเหมือนผู้ไม่เชื่อนะครับแต่ขอให้เป็นคำสารภาพจากใจจริงของเราต่อหน้าพระเจ้า 그 고백 속에서 오늘 우리가 하나님의 앞에 나와 예배를 드리는 และ 겁니다. ในคำสารภาพเหล่านี้เราจึงมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าและถวายการนมัสการครับ 오늘 말씀은요, 낳고 죽고 살았더라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เพราะ 하겠습니다. ฉะนั้นวันนี้เราจะแบ่งปันพระวจนะด้วยหัวข้อว่าเกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิตครับ 여러분, 낳고 살고 죽었더라는 것은 우리가 익히 알고 있는 얘기죠. ทุกท่านครับเกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วถูกไหมครับ 모든 사람들이 알고 있고 มนุษย์ทุกคนรู้จักสิ่งนี้ 모든 사람들이 가야 되는 และ 길입니다. เป็นทางที่มนุษย์ทุกคนต้องไป 세상에서는 이거를 우리가 생로병사라고 얘기를 โล 하지요. กใบนี้อาจจะพูดว่ามันคือการเกิดแก่เจ็บตาย 근데 사실은 이 생로병사보다 더 확실하게 이해될 수 있는 말이 낳고 죽고 살았다는 거예요. แต่ความเป็นจริงคือสิ่งที่พูดถึงชีวิตได้ชัดเจนมากยิ่งกว่าการเกิดแก่เจ็บตายนั้นคือการเกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิตครับ 세상에는 안타깝지만 สิ่งที่น่าเสียดายในโลกใบนี้นะครับ 낳자마자 늙지도 않고 병들지도 않고 먼저 돌아가신 분들이 있어요. ก็มีผู้ที่เสียชีวิตตั้งแต่พอเกิดมาไม่ได้แก่ไม่ได้ป่วยแต่เสียชีวิตเลยก็มีครับ 이 땅에 태어난 모든 인생은 낳았으면 살게 돼 있고 살면 죽게 돼 있는 겁니다. ชีวิตทั้งหมดในโลกใบนี้นะครับเมื่อเกิดมาแล้วจะมีชีวิตและเมื่อมีชีวิตแล้วก็จะสิ้นชีวิตลง 그래서 우리가 먼저 이해해야 될 것이요. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจก่อนนะครับ 여러분들은 반드시 첫 번째 아담에 대해서 이해를 하셔야 ทุ 돼요. กท่านต้องเข้าใจอาดัมคนแรกครับ 첫 번째 아담은 곧 사람입니다. อาดัมคนแรกนั้นคือมนุษย์ 그 사람의 시작은요, และจุดเริ่มต้นของมนุษย์นั้น 에덴이 시작이에요. คือเอเดนครับ 에덴이 시작이라는 건 곧 기쁨의 시작이라는 거예요. การที่เอเดนเป็นจุดเริ่มต้นนั่นหมายความว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความปิติยินดี 뭐가 기쁨이냐? อะไรคือความปิติยินดีครับ 어떤 상황 환경 가운데 있든지 하나님 보시기에 힘이 기뻤더라 하면 그것이 좋았더라 하면 그것이 기쁨이에요. ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมแบบไหนก็ตามเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาและเห็นว่าดียิ่งนักนั่นแหละครับคือความปิติยินดี 우리가 아무리 세상적으로 좋은 환경에 있어도 하나님 보시기에 좋지 않으면 그건 안 좋은 거고 기쁘지 않은 거예요. แต่กลับกันครับเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆและดีที่สุดในโลกใบนี้แต่พระเจ้ากลับไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นดีนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในความปิติยินดีครับ 그러나 우리가 아무리 약한 상황, 나쁜 상황에 있어도 하나님 보시기에 좋았더라 하면 그것은 기쁜 겁니다. แต่กลับกันครับเมื่อเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและแย่มากที่สุด แต่พระเจ้ากลับเห็นเราว่าดียิ่งนักนั่นแหละครับคือสถานภาพที่ปิติยินดีที่สุด 그게 에덴을 이해한 에덴의 시작이에요. และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเอเดนที่เข้าใจเอเดนครับ 그 에덴의 시작뿐만 아니라
다른 말로 하면 또 죄와 저주의 시작이기도 และ 합니다. ไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเอเดนเท่านั้นครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความบาปและคำสาปแช่งด้วย 그 에덴을 놓친 것이 기쁨을 잃은 거예요. และการสูญเสียเอเดนนั้นคือการสูญเสียความปิติยินดีครับ 그 기쁨을 영원히 잃은 것이 และ 지옥입니다. การสูญเสียความปิติยินดีนั้นจนถึงนิรันดร์นั่นคือนรกครับ 그래서 이 아담은요 에덴의 시작이면서 동시에 죄와 저주의 시작이기도 เพ 합니다. ราะฉะนั้นอาดัมจึงเป็นทั้งจุดเริ่มต้นของเอเดนและจุดเริ่มต้นของความบาปและคำสาปแช่งด้วย 그래서 아담은 구원받은 자의 시작이에요. เพราะฉะนั้นอาดัมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของผู้ที่ได้รับความรอด 그 아담 때문에 둘째 아담 그리스도가 오실 수밖에 없는 거지요. และเพราะอาดัมคนแรกครับจึงจำเป็นที่จะต้องมีอาดัมคนที่สองผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์ 둘째 아담 마지막 아담은 곧 그리스도입니다. อาดัมคนที่สองหรืออาดัมคนสุดท้ายนั่นคือพระเยซูคริสต์ครับ 그 그리스도는 유일한 구원자 되세요. และพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระผู้ช่วยเพียงผู้เดียวเท่านั้น 그 구원자가 하신 일이 뭐죠? แล้วสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นคืออะไรครับ 이 땅에 육신을 갖고 세상에 오신 ทรง 거예요. บังเกิดเป็นมนุษย์ในร่างของมนุษย์บนแผ่นดินโลก 하나님께서 이 땅에 육신을 입고 이 땅에 오신 이것은 하나님의 방법입니다. การที่พระเจ้าทรงมาในร่างของมนุษย์นั้นนั่นคือวิธีการของพระเจ้าครับ 그 어떤 종교에서도 흉내가 낼 수 없는 방법이에요. เป็นวิธีการที่ไม่ว่าจะศาสนาอื่นในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ 유일하게 하나님만 하실 수 있는 방법이 이 땅에 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오신 거예요. เป็นวิธีการเดียวที่มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้นั่นคือการที่พระองค์ทรงบังเกิดในร่างของมนุษย์ครับ 오셔서 하신 일이 십자가요 부활입니다. และพระองค์เสด็จมาและสิ่งที่พระองค์ทรงทำการงานนั้นคือไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตาย 십자가에 오셔서 พระองค์ทรงมาบนไม้กางเขน 우리를 대신해서 그 엄청난 고통 가운데 죽으신 거예요. และตายท่ามกลางความทนทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 만약에 하나님이 인간으로 오시지 않고 그 고통을 당하지 않으셨다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้มาในร่างของมนุษย์และพระองค์ทรงไม่รับความทนทุกข์นั้นบนไม้กางเขน 그 고통 저주는 저와 여러분들이 받아야 되는 겁니다. คำสาปแช่งและความทนทุกข์นั้นคือสิ่งที่เราแต่ละคนต้องได้รับครับ 성경을 많이 아는데 이 사실을 안 믿고 모른다? 그럼 성경 모르는 ถ้า 거예요. รู้จักพระคัมภีร์เยอะอ่านเยอะมาก แต่ไม่รู้จักความจริงในเรื่องนี้นั่นหมายความว่าไม่รู้จักพระคัมภีร์ครับ 하나님은 우리처럼 완벽한 인간으로 오셔서 우리를 대신해서 십자가에서 죽으신 거예요. พระเจ้าทรงมาในร่างของมนุษย์ 100% และทรงตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 그리고 하나님이란 증거로 부활하신 겁니다. และหลักฐานที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์จึงเป็นขึ้นมาจากความตายครับ 그것은 하나님만이 하실 수 있는 능력이에요. และนี่คือฤทธานุภาพที่มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้ 그 어떤 종교를 시작한 종교 지도자들 창시자들이 절대 할 수 없는 거죠. เราผู้ที่บุกเบิกศาสนาต่างๆ เขาทำสิ่งนี้ได้ไหมล่ะครับ 그분은 반드시 재림주로 이 땅에 오실 겁니다. และพระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองอย่างแน่นอน 그거는 하나님의 건세 중의 เพ 건세예요. ราะนั่นคือสิทธิอำนาจเหนือสิทธิอำนาจของพระเจ้าครับ 세상에 그 어떤 사람도 이 세상을 심판할 수 있는 건세는 없습니다. ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนใดในโลกใบนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพิพากษาโลกครับ 이 사실이 두 번째 아담 마지막 아담인 그리스도 예수 안에 있는 거예요. และความจริงเหล่านี้อยู่ในอาดัมคนที่สองหรือก็คืออาดัมคนสุดท้ายผู้ทรงเป็นพระเยซูคริสต์ 그리고 저와 여러분들은 하나님으로부터 창조된 아담의 후손이에요. และเรานั้นเป็นลูกหลานของอาดัมที่ได้รับการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้า 모든 사람들이 아담의 มนุษ 후손입니다. ย์ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นลูกหลานของอาดัมครับ 아담의 후손의 특징은 뭐냐? 모든 사람들이 원죄 가운데 태어난 거예요. เอกลักษณ์ของลูกหลานของอาดัมคืออะไรครับคือเกิดมาท่ามกลางบาปดั้งเดิม 그래서 그 원죄를 해결해 주신 그리스도를 만났느냐 못 만났느냐가 가장 중요한 거예요. เพราะฉะนั้นสำหรับลูกหลานของอาดัมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคืออะไรครับคือการที่ว่าในการดำเนินชีวิตของเขาเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วหรือยัง 다시 말해서 첫 번째 아담의 상태인 죄인의 상태였냐? ถ้าพูดใหม่นะครับก็คืออยู่ในสภาพของคนบาปที่เป็นอาดัมคนแรก 그 첫 번째 아담을 구원하시기 위해서 두 번째 아담으로 오신 그리스도를 만난 구원의 상태이냐? หรืออยู่ในสภาพของผู้ที่ได้รับความรอดแล้วที่ได้พบเจอกับอาดัมคนที่สองผู้ที่เสด็จมาเพื่อให้ความรอดแก่อาดัมคนแรก 여러분 하나님 앞에서 눈에 안 보이지만 저와 여러분들이 죄인이냐 구원받은 자이냐 이것이요 가장 소중한 ทุก 거예요. ท่านครับต่อหน้าพระเจ้านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นคนบาปหรือเราเป็นคนที่ได้รับความรอด 눈에 안 보이지만 이 사실이 너무 중요하기 때문에 ถึงแม้ว่าจะตามองไม่เห็นแต่นี่คือความจริงที่สำคัญมาก 이 선택은요 나로부터 선택되는 것이 아니라 하나님으로부터 선택되는 거예요. การเลือกนี้จึงไม่ได้เริ่มต้นจากเราครับแต่เริ่มต้นจากพระเจ้า
여러분이 모든 걸 다 가지셨는데 구원받은 사실이 없다? ถ้าทุกท่านนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่มีความรอด 그 죄의 자리에 있는 거지요. นั่นหมายความว่าเราอยู่ในที่ของคนบาปครับ 아무것이 없어도 구원받았다? 구원의 자리에 있는 แต่กลับ 겁니다. กันครับถ้าเราไม่มีอะไรเลยมีแค่ความรอดงั้นเราก็อยู่ในที่ของความรอดครับ 그 선택의 시작이요 우리가 아닌 하나님이에요. และจุดเริ่มต้นของการเลือกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวไม่ได้เริ่มต้นจากตัวเรา แต่เริ่มต้นมาจากพระเจ้า 우리가 구원받겠다고 선택하는 것이 아니라 하나님이 우리를 구원 주시기로 작정하시는 선택을 하셔야 된다는 ไม่ 거예요. ใช่ว่าเราเลือกที่จะได้รับความรอด แต่พระเจ้าทรงเลือกเราก่อนเพื่อให้เราได้รับความรอด 그래서 오늘 이 자리에 우리가 앉아 있다는 것은 하나님이 우리를 구원하셨다는 증거라는 เพราะ 겁니다. ฉะนั้นการที่เรานั่งอยู่ในที่แห่งนี้นั่นคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงประทานความรอดให้กับเรา 하나님의 선택의 결과가 우리가 앉아서 여기서 예배를 드리는 거예요. เพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทรงเลือกของพระเจ้าคือการที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ 근데 여기서 중요한 것은 또 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญในความจริงนี้คืออะไร 하나님이 우리를 선택하셨다면 이제 우리가 하나님을 선택해서 그 하나님의 말씀을 따라가는 그리스도인이 되어야 된다는 เมื่ 거죠. อพระเจ้าทรงเลือกเราแล้วงั้นเราก็ต้องเลือกด้วยเช่นกันว่าเราจะเลือกที่จะติดตามพระคริสต์และเป็นคนของพระคริสต์ครับ 그것을 갖다 우리가요. 예수님이 선택하신 12 제자를 보면 이해할 수 있어요. เราจะสามารถเข้าใจความจริงในเรื่องนี้ได้โดยผ่านสาวก12 คนที่พระเยซูทรงเลือกครับ 12 제자가 예수님을 선택한 것이 아니라 예수님이 12 제자를 สา 선택했습니다. วก12 คนไม่ได้เป็นผู้ที่เลือกพระเยซูเองแต่พระเยซูทรงเสด็จไปเพื่อเลือกคนเหล่านั้น 근데 그 제자들이 다 똑같이 쓰임 받은 것은 아니에요. แต่สาวกอัครทูตทั้ง12 คนนะครับไม่ได้ถูกใช้เหมือนกันทุกคน 베드로, 요한, 야고보는 우리가 너무나 잘 아는 제자들 이름이지요. เปโตรยอนยากอบเป็นผู้ที่เรารู้จักชื่อกันดีถูกไหมครับ 성경의 많은 부분을 차지하고 있습니다. และเป็นบุคคลที่มีค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาเยอะในพระคัมภีร์ 예수님의 선택에 많이 따랐던 사람들이에요. เขาเป็นผู้คนที่ตามการเลือกของพระเยซูคริสต์ 그다음에 우리가 알고 있는 마테나 뭐 야고보 이런 사람들이요. 중간 정도로 쓰임 받은 거죠. อย่างมัทธิวกับยากอบเนี่ยก็ถูกใช้น้อยลงมาหน่อย 그런가 하면 แต่ว่า 가롯 유다를 대신했던 마띠아는 사도행전 1장 13절에 한 번 나오고 그 이후로 절대 안 나옵니다. มัทธิอัสที่เข้ามาแทนยูดาสนะครับเขาปรากฏมาเพียงแค่1 บทและหลังจากนั้นไม่มีชื่อของเขาปรากฏอีกเลยครับ 예수님으로부터 선택을 받았는데 เขาได้รับการทรงเลือกจากพระเยซู 예수님은 선택받은 자들의 선택을 원하시는 และ 거지요. พระเยซูทรงต้องการการเลือกของเหล่าผู้ที่พระองค์ทรงเลือกครับ 그게 아담한테 처음부터 주셨던 자유 แล้ว 의지입니다. นั่นคือเสรีภาพในการเลือกที่พระเจ้าทรงประทานให้กับอาดัมตั้งแต่แรก 예수님의 12 제자만 그런 것이 아니고요. แล้วไม่ได้มีเพียงแค่12 สาวกของพระเยซูนะครับ 사도행전에 보면 7명의 집사를 세우는 일이 나옵니다. ถ้าเราดูในพระธรรมกิจการนะครับจะมีเหตุการณ์ที่แต่งตั้งมัคคณายกทั้งหมด7 คน 사도들이 말씀과 기도에 전무하기 위해서 7 집사를 세워가지고 เพื่อเราอัครทูตเนี่ยต้องการที่จะออินในพระวจนะและการประกาศเขาเลยเลือก7 คน 교회 사역을 맡기는 거죠. และมอบฝากคริสตจักรไว้กับพวกเขา 그때 그 7 집사들 중에서 여러분 기억나시는 분들 계세요? แล้วในมัคคณายกทั้ง7 ท่านนะครับมีชื่อใครที่เราจำได้บ้างครับ 선택받기는 7 집사님 7분이 선택을 받았는데 ถูกเลือกทั้งหมด7 คน 정작 쓰임 받기는요. แต่ในการถูกใช้นะครับ 우리가 잘 아는 스테반 집사님과 빌립 집사님이에요. มีแค่สเตเฟนที่เราฟังแล้วฟังอีกกับมัคคณายกฟิลิปครับ 그 두 분의 이름은 여러분들이 많이 들어서 이해가 되실 สอง 겁니다. ท่านนี้เราเคยได้ยินเยอะแล้วเราน่าจะเข้าใจ 근데 그 나머지 5분의 이름을 알고 계시는 분 계시나요? แล้วมีใครในหน้าที่นี้ที่รู้จักชื่ออีก5 ท่านที่เหลือไหมครับ 저도 성경을 봐야 알지 외우지를 못해요. อาจารย์ก็เช่นกันครับอาจารย์ต้องอ่านพระคัมภีร์อาจารย์ถึงจะรู้ไม่สามารถจำได้ 그러나 스테반 집사님과 빌립 집사님에 대한 이름은 외워서 한 것이 아니라 자동적으로 알게 된 แต่ 거죠. ชื่อของมัคคณายกฟิลิปและมัคคณายกสเตเฟนนั้นไม่ใช่ต้องการที่จะท่องจำแต่มันจำเองได้ 선택받으면 우리가 그 선택에 따라서 우리가 하나님 앞으로 나아가는 우리의 선택이 있어야 된다는 겁니다. นั่นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ามีการทรงเลือกที่พระเจ้าทรงเลือกเราแล้ว เราก็ต้องมีการเลือกที่เราจะไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยเช่นกัน 우리가 계시록에 보면 소아시아 7개 교회의 이름이 나와요. ถ้าเราดูในพระธรรมวิวรณ์นะครับจะมี7 คริสตจักรในเอเชียไมเนอร์ 그 교회는 실제적으로 있었던 교회고 คริสตจักรเหล่านั้นคือคริสตจักรที่มีตัวตนอยู่จริง 또 그 교회는 지금까지 또 앞으로도
우리 믿는 자들의 기준이 되는 거예요. และคริสตจักรทั้ง 7 นี้จะเป็นมาตรฐานของเราผู้เชื่อเช่นกัน 하나님은 그 7교회를 세우셨는데 พระเจ้าทรงแต่งตั้ง 7 คริสตจักรนั้นขึ้น 그 7교회 중에서요. แต่ว่าในบรรดา 7 คริสตจักรนี้นะครับ 서머나 교회와 빌레델피아 교회는 칭찬을 받았는데 나머지는 책망을 받았어요. มีเพียงแค่คริสตจักรสเมอร์นากับฟิลาเดลเฟียนะครับที่ได้รับการชมเชยที่เหลือได้รับการติเตียน 그러니까 7개 교회 중에 นั่นหมายความว่าในบรรดา 7 คริสตจักรนี้ 2개 교회는 칭찬을 มี 받고 เพียงแค่ 2 คริสตจักรที่ได้รับการชมเชย 5개 교회는 꾸중을 들은 거예요. ที่เหลือคือถูกต่อว่า 그렇듯이 เช่นเดียวกันครับ 저와 여러분들이요. สำหรับเราแล้วนะครับ 많은 사람들이 하나님으로부터 선택을 받았어도 ผู้คนมากมายได้รับการทรงเลือกที่มาจากพระเจ้า 많이 쓰임 받는 것은 전부 다는 아니라는 겁니다. แต่การที่ถูกพระเจ้าใช้อย่างเต็มที่นั้นไม่ใช่ทุกคน 근데 이 아담과 우리 아담의 후손이 다른 것은요. 하나도 없어요. 똑같아요. ทุกท่านครับอาดัมกับลูกหลานของอาดัมนะครับแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ 하나님이 아담에게는 พระเจ้าเนี่ย 모든 것을 다 주시고 ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่อาดัม 한 가지 약속을 지키라고 하신 และให้ 거예요. รักษาเพียงหนึ่งสิ่ง 그때 그 아담이 약속을 어겼을 때 แล้วในตอนที่อาดัมนั้นไม่รักษาสัญญานั้น 똑같은 방법으로 하나님은 우리에게 약속하신 พ 거예요. ระเจ้าก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันในการให้สัญญาใหม่แก่เรา 다 주고 한 가지를 지키는 것이 아니라 ไม่ใช่ให้ทุกอย่างและรักษาหนึ่งสิ่ง 이제는 반대로 한 가지를 주시고 그 안에 다 있다는 겁니다. แต่กลับการพระเจ้าให้หนึ่งสิ่งแต่ทุกสิ่งอยู่ในนั้น 또 아담에게는 눈에 보이는 เพ 거니까 ราะฉะนั้นสำหรับอาดัมแล้วสิ่งที่เขาได้รับคือสิ่งที่ตามองเห็น 그 약속만 믿으면 되는 거예요. เขาก็แค่เชื่อในสัญญานั้น 우리는 눈에 보이는 건 없습니다. แต่กลับกันครับเราไม่มีสิ่งที่มองเห็น 반대로 우리는 약속을 믿는 거예요. แต่เรากลับเชื่อในสัญญานั้น 그 약속 안에 모든 것이 있다는 사실을 믿는 거예요. เชื่อในความจริงที่ว่าในสัญญานั้นมีทุกสิ่งทุกอย่าง 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วนะครับทุกท่าน 이 땅을 살아가면서 เราใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้ 사람의 시작인 아담을 반드시 알아야 เรา 돼요. ต้องรู้จักจุดเริ่มต้นของมนุษย์ที่เป็นอาดัมครับ 그 사람을 구원하러 오신 그리스도를 반드시 알아야 และ 돼요. รู้จักกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อให้ความรอดแก่มนุษย์ 그분들을 알고 그분들을 이해하고 그분들을 믿을 때 เมื่อเรา 우리가 사람이 되는 겁니다. เมื่อเราเข้าใจและเมื่อเราเชื่อเราถึงจะพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าเราเป็นมนุษย์ 그때 여러분들이 이해가 되시는 거 있어요. แล้วในตอนนั้นจะมีสิ่งที่เราจะเข้าใจครับ 종교와 복음의 차이가 나는 거죠. คือความแตกต่างของข่าวประเสริฐและศาสนา 여러분 종교는요. ทุกท่านครับศาสนานะครั 왜 사람들이 종교를 따라갑니까? ทำไมผู้คนถึงตามศาสนาครับ 목적은 เป้า 하나입니다. หมายมีเพียงอย่างเดียว 복을 받으려고 하는 เพื่ 거예요. อได้รับพร 그래서 자기가 각자 믿는 종교를 섬기고 따라가는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเขาจึงไหว้และตามศาสนาของพวกเขา 복음은요. แต่ข่าวประเสริฐครับ 복을 받으려고 따라가는 것이 아니에요. ไม่ใช่ตามเพื่อรับพร 이미 복을 받았기 때문에 하나님을 경배하는 거예요. แต่เพราะได้รับพระพรทั้งหมดแล้วจึงนมัสการพระเจ้า 그래서 세상의 목적은 세상이 이야기하는 복의 내용입니다. เป้าหมายของโลกคือพรที่โลกพูดถึงครับ 장수하고 돈 많이 벌고 명예롭고 힘 있고 건세 있고. มีอายุยืนยาวมีเงินเยอะมีอำนาจมีอิทธิพล 근데 교회에서 얘기하는 복은요. แต่พระพรที่คริสตจักรพูดถึงนะครับ 세상에서 얘기하는 복은 따라오는 복이고 พระพรที่โลกพูดถึงคือพรที่จะตามมา 교회에서 얘기하는 원래의 복은 뭐가 복이냐? แต่พระพรที่คริสตจักรพูดถึงพระพรดั้งเดิมคืออะไร 거룩하지 못한 우리가 거룩한 자가 되었다는 คื 거예요. อการที่เราที่ไม่สามารถบริสุทธิ์ได้กลับกลายเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ครับ 그래서 세상의 복은 있다가 없어지는 거지만 เพราะฉะนั้นพรของโลกคือสิ่งที่อยู่ชั่วคราวและหายไป 하나님으로부터 거룩함을 입은 자는 영원히 거룩한 자가 되는 แต่ 겁니다. ผู้ที่ได้รับความบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จนถึงนิรันดร์ครับ 그래서 우리가요 오늘 본문 말씀을 통해서 그 말씀을 다시 확인하면요. เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนยันพระวจนะเหล่านี้โดยผ่านข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในวันนี้นะครับ 오늘 본문 5장의 전체의 말씀은 아담의 족보, 아담의 계보에 관한 말씀입니다. เนื้อหาของปฐมกาลบทที่ 5 ที่เราอ่านไปนั้นคือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัมครับ 그 내용은 세 가지예요. แล้วเนื้อหาก็มี 3 อย่าง 첫 번째가 낳았더라. อย่างแรกคือเกิดครับ 우리가 낳은 것이 아니라 เราไม่ได้เกิดมาเอง 하나님이 우리를 창조하시고 แต่พระเจ้าทรงสร้างเรา 우리의 부모들을 통해서 낳게 하신 และ 거지요. ทรงให้เราเกิดมาโดยผ่านพ่อแม่ของเรา 곧 낳았다는 건 생명입니다. แล้วการเกิดนั่นมันหมายความว่าชีวิตครับ 시작이지요. คือจุดเริ่มต้น
그래서 여러분, 저와 여러분들이 이 땅에 태어났다는 생명을 갖고 태어났다는 것이 ทุก 기적이에요. ท่านครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เป็นมนุษย์นี่แหละครับคือปาฏิหาริย์ 그래서 우리의 상황과 환경과 관계없이 เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันของเรา 생명을 갖고 사람으로 태어났다는 것에 여러분은 감사가 돼야 그것이 시작이에요. ขอให้เราสามารถที่จะขอบคุณที่เรามีชีวิตเป็นมนุษย์ได้ขอให้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราครับ 이 사람에게는 반드시 뭐가 있느냐? 족보가 แล้ว 있습니다. ในมนุษย์นั้นมีอะไรครับมีลำดับพงศ์ครับ 그것이 다시 말하면 가문이요, 가정이요. และสิ่งนั้นคือสายตระกูลคือครอบครัว 그 가문 가정으로부터 내가 나온 거예요. แล้วในสายตระกูลและครอบครัวนั้นเกิดเป็นใครครับเกิดเป็นฉัน 그래서 여러분, เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 이 땅에서 받는 복은요, พระพรที่เราได้รับบนแผ่นดินนี้ 내가 잘해서도 받는 복이 있지만 가문으로부터 내려오는 복이 있어요. แน่นอนครับว่ามีพระพรที่เกิดขึ้นเพราะเราทำได้ดีแต่ก็จะมีพระพรที่มาจากสายวงศ์ตระกูลครับ 우리가 이 땅 살면서 재앙이 임하는 것도 볼 수가 있는데요. ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้เราก็จะเห็นถึงหายนะที่เกิดขึ้น 그 재앙 또한 내가 잘못해서 얻는 재앙이 아니라 และหายนะที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราทำผิดพลาด 가문으로부터 내려오는 재앙이 있는 거예요. แต่ก็มีหายนะที่เกิดขึ้นจากสายวงศ์ตระกูลของเรา 그래서 복과 재앙은 어느 날 갑자기 생기는 것이 เพราะฉะ 아니라 นั้นพระพรกับหายนะนั้นไม่ใช่อยู่มาวันหนึ่งเกิดขึ้น 서서히 오다가 어느 날 복이 임하는 거고 서서히 오다가 어느 날 재앙이 임하는 แต่ 겁니다. ค่อยๆมาและมาเป็นพระพรค่อยๆมาและมาเป็นหายนะต่างหาก 그래서 저와 여러분들이요, เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 오늘 나오는 이 아담의 족보 속에 에노스라는 사람을 다시 한번 확인하셔야 ใน 돼요. ลำดับพงศ์ของอาดัมนะครับขอให้เรายืนยันคนที่ชื่อว่าเอโนสอีกครั้งหนึ่ง 이 에노스라는 사람이 지난주에 우리가 말씀을 나눴지만 누굽니까? สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงเอโนสไปและเอโนสนั้นเป็นคนแบบไหนครับ 아담의 아들인 그 가인과 아벨 중에 ในลูกหลานในลูกของอาดัมคาอินและอาเบล 아벨을 대신한 자가 셋이잖아요. ผู้ที่มาแทนอาเบลคือเศษถูกไหมครับ 그 셋이 낳은 아들이 และ 에노스입니다. ลูกชายของเศษคือเอโนสครับ 그 셋이 아들을 낳았을 때 그 แล้วในตอนที่เศษนั้นมีลูก 아들을 낳고 바로 지은 이름이 뭐냐? แล้วชื่อที่เขาตั้งให้กับลูกของเขาคืออะไร 인간은 죽을 수밖에 없는 존재라는 ม 거예요. นุษย์เป็นตัวตนที่จะต้องตาย 여러분, ทุกท่านครับ 이제 막 낳은 아이한테 เด็กที่เพิ่งคลอดมา 죽을 수밖에 없는 존재라고 이름을 แล้ว 지었어요. ไปตั้งชื่อให้เด็กว่าเป็นตัวตนที่จะต้องตาย 그게 셋의 นั่น 지혜입니다. คือสติปัญญาที่เศษมีครับ 자기가 보고 자기 그 배경, 어려운 그 힘든 그 배경 속에서 ภูมิหลังที่ยากลำบากที่เขาผ่านมา 진짜 배울 것을 배운 거지요. เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ครับ 형인 가인을 통해서, โดยผ่านพี่ชายของเขาที่เป็นคาอิน 아벨을 통해서 โดยผ่านอาเบล 반면교사로 배운 내용이 아들을 죽을 수밖에 없는 존재라는 이름을 지어준 และ 거예요. สิ่งที่เขาตระหนักคือออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ว่าเขาจึงตั้งชื่อบุตรของเขาว่าเป็นมนุษย์เป็นตัวตนที่จะต้องตายครับ 낳자마자 지은 그 죽을 수밖에 없는 존재라는 그 이름 때문에 셋과 에노스는요, 하나님 모시기에 합당한 삶을 사는 사람이에요. นั่นเป็นเหตุผลที่เซนและเอโนนะครับจึงดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยได้ 그래서 그 셋의 족보를 타고 그리스도가 오신 거예요. และโดยผ่านลำดับพงศ์ของเศษนั้นพระเยซูเสด็จมาบนแผ่นดินนี้ 그래서 여러분, เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 언제부터 이 죽음을 알고 이해해야 되느냐? เราต้องเข้าใจถึงความตายตั้งแต่ตอนไหน 빠르면 빠를수록 좋은 거예요. ยิ่ง 태어나면서부터예요. เร็วยิ่งดีครับเกิดมาปุ๊บต้องรู้เลย 그것이 진정으로 삶을 알면서 살아가는 인생이 되는 นั่น 겁니다. คือชีวิตที่รู้จักถึงชีวิตจริงๆครับ 그러니까 우리가 이걸 적용을 하면요, งั้นถ้าเราเอาสิ่งนี้ไปใช้จริง 우리가 학생회 때 ๆ ในตอนที่เราเป็นนักเรียน 학생으로만 있는 것이 เรา 아니에요. ไม่ได้อยู่เป็นแค่นักเรียนครับ 어른이 되었을 때를 생각하면서 แต่ว่าคิดถึงตอนที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ 그 어른을 이해하면서 사는 และ 거예요. ดำเนินชีวิตโดยที่เข้าใจผู้ใหญ่ครับ 우리가 여러분들이 직장 나가서 직장에서 직원으로 있습니다. ในตอนที่เราออกไปทำงานนะครับสมมุติว่าเราเป็นพนักงาน 그 직원은 직원으로 살면 안 돼요. พนักงานจะใช้ชีวิตเป็นแค่พนักงานไม่ได้นะครับ 사장같이 살아야 ต้อง 돼요. ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองเป็น CEO 그래야 사장이 되면 진짜 사장 노릇하는 เพราะว่าอะไร 거예요. ครับเมื่อวันหนึ่งที่เขาอยู่ในตำแหน่งของ CEO แล้วเขาถึงจะทำหน้าที่นั้นได้จริง 우리 아직 젊은 사람들 중에서 장로가 안 되신 분들, ๆ เราวัยรุ่นที่ยังไม่ได้เป็นผู้ปกครอง 지금부터 장로처럼 사는 ตั้งแต่ต 거예요. อนนี้เราทำตัวเหมือนเราเป็นผู้ปกครองครับ 그래서 장로가 됐을 때 정말
힘 있는 장로가 되는 และเมื่อวัน 거예요. นั้นที่เราเป็นผู้ปกครองเราจึงเป็นผู้ปกครองที่มีกำลังจริงๆได้ 우리 전도사님들 และเราผู้ช่วยศิบิบาลครับ 지금 전도사라고 전도사처럼 살면 안 ตอน 돼요. นี้จะดำเนินชีวิตเป็นแค่ผู้ช่วยศิบิบาลไม่ได้นะครับ 비록 신분은 내가 지금 전도사지만 마음은 생각은 목사처럼 살아야 แน่นอนครับ 돼요. ว่าตำแหน่งตอนนี้เราเป็นผู้ช่วยศิบิบาลแต่ความคิดและใจของเราต้องดำเนินชีวิตให้เหมือนเราเป็นศิบิบาล 그래야 마음껏 목사가 돼가지고 사역을 할 수 เมื่อ 있다니까요. วันนั้นที่เราเป็นศิบิบาลแล้วเราถึงจะสามารถทำภารกิจได้อย่างเต็มที่ 우리는 그렇게 못했지만 우리 자녀들한테는요. เราอาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ 이미 어릴 때 แต่ว่าสำหรับลูกหลานของเรา 태어났을 때부터 ตั้งแต่เขาเกิดมา 죽음에 대해서 알려줘야 เราต้อง 돼요. ให้เขารู้จักความตายจริงๆครับ 인간은 결국 죽을 수밖에 없는 존재라는 사실을 ว่ามนุษย์เป็นตัวตนที่จะต้องตาย 그래야 하루하루 진짜로 살아가는 เขา 겁니다. ถึงจะมีชีวิตในแต่ละวันเป็นผู้ที่มีชีวิตจริงๆครับ 죽음을 알지 못하고 살아가는 인생은 하루하루 살아가는 것이 아니라 하루하루 죽어가는 ชี 거예요. วิตที่ดำเนินชีวิตโดยไม่รู้จักความตาย คือการที่เขาเดินเข้าหาความตายครับ 그래서 우리가 태어났으면 이제 사는 겁니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วเราจึงมีชีวิตครับ 그 사는 건 어떻게 살아야 และการ 되겠습니까? มีชีวิตเราต้องดำเนินชีวิตยังไง 우리가 사는 데 있어서 가장 중요한 것이 뭐냐? ในการที่เรามีชีวิตนะครับอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 우리의 인생 속에서 가장 중요한 거는요. สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ 나의 คือ 정체성이에요. ตัวตนของเราครับ 내가 누구냐는 ว่า 겁니다. ฉันเป็นใคร 저와 여러분들의 정체성이 สำหรับเราแล้วตัวตนของเรา 우리가 죄인이냐 เราเป็นคน 의인이냐예요. บาปหรือเราเป็นคนที่ชอบทำครับ 영생이냐 ชีวิต 영벌이냐예요. นิรันดร์หรือโทษนิรันดร์ 저와 여러분들이 겉으로 보이는 우리의 직업, 우리의 정체성보다 더 소중한 것이 สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าหน้าที่ที่เรามองเห็นและตัวตนของเราที่มองเห็น 미래를 두고 하나님 앞에서 우리의 영원한 정체성이 뭐냐 คือ 이거예요. ตัวตนอันเป็นนิรันดร์ต่อหน้าพระเจ้าของเรานั้นคืออะไรครับ 우리가 죄인이냐 지금 의인이냐 ว่าตอน 이거예요. นี้เราเป็นคนบาปหรือเราเป็นคนชอบท 이 땅에 여러분 ำทุกท่านครับในแผ่นดินโลก 좋은 선생님, มีครูที่ดี 좋은 아빠, มีพ่อที่ดี 좋은 사장이 있습니까? และมี CEO ที่ดีไหมครับ 없습니다. ไม่มีนะครับ 좋은 사장이 되려면 먼저 의인이 돼야 돼요. ถ้าจะเป็น CEO ที่ดีต้องเป็นคนชอบทำก่อน 좋은 아빠가 되려면 의인이 돼야 ต้องเป็น 돼요. คนที่ชอบทำก่อนครับ 죄인 중에 좋은 아빠, 좋은 사장 없습니다. ในบรรดาคนบาปไม่มีครับพ่อที่ดีหรือ CEO ที่ดี 저와 여러분들이 의인의 자리에 있을 때 สำหรับเราครับเมื่อเราอยู่ในที่ของคนชอบท 우리 자신을 돌아보세요. ำลองมองดูตัวเองครับ 내가 내 자신을 봐도 내가 어떻게 이렇게 의인의 자리에 있을 수 있느냐 하는 그때 ในตอนนั้นที่เรามองดูตัวเราแล้วโอ้เราอยู่ในที่ของคนที่ชอบทำได้ยังไง 그때 나는 내가 봐도 좋은 사람입니다. แล้วในตอนนั้นแหละครับที่เราจะมองดูตัวเราเองและมองเห็นว่าดีครับ 근데 의인임에도 แต่ 불구하고 กลับกันครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบทำ 사단한테 속아 죄인의 자리에 앉아 있을 때 보면 ถูกซาตานหลอกและจมไปอยู่ในที่ของคนบาป 내가 나를 봐도 나쁜 사람이에요. แค่เรามองดูตัวเราเองเราก็เป็นคนชั่วแล้วครับ 그래서 이 땅에 어떻게 사느냐가 중요한 것이 아니라 내가 누구로 살아가느냐 이거예요. เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญครับว่าเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างไร แต่เราใช้ชีวิตเป็นใครต่างหากที่สำคัญ 그래서 우리가 이 땅에 살아간다는 것은요. เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้นะครับ 내가 기쁨으로 살아가느냐 내가 재앙 가운데 เรา 살아가느냐예요. ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความปิติยินดี หรือเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางหายนะ 그 기쁨과 그 재앙의 기준은 뭐냐? แล้วอะไรคือมาตรฐานที่บ่งบอกถึงความปิติยินดีและหายนะครับ 내가 그리스도 안에서 살아가느냐 그리스도 바깥에서 เรา 살아가느냐. ดำเนินชีวิตโดยที่เราอยู่ในพระคริสต์หรือเราอยู่นอกพระคริสต์ครับ 비록 내가 고통과 고난과 핍박이 있어도 내가 그리스도 안에 있다면 그것은 기쁜 거예요. ถึงแม้ว่าจะมีความทนทุกข์มีความทุกข์ยากมีการข่มเหงเข้ามา แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสต์นั่นแหละครับคือมีความปิติยินดี 내가 모든 걸 다 갖고 다른 사람들이 부러워할 만큼 살아도 แต่กลับกันครับมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ แล้วคนทุกคนในโลกใบนี้ก็อิจฉา 그리스도 바깥에 있으면 그것은 전부 재앙이에요. แต่เราอยู่นอกพระคริสต์ทั้งหมดที่เขามีคือหายนะครับ 우리가 그것을 믿는 거 และเรา 아닙니까? เชื่อในความจริงนี้ถูกไหมครับ 그래서 우리가 이 족보 중에 나온 사람들 중에서 에녹이라는 사람을 เพ 보면요. ราะฉะนั้นในลำดับพงศ์นะครับคนที่ชื่อว่าเอโนก 에녹은 하나님과 동행했다 그랬어요. เอโนกคือผู้ที่ดำเนินไปกับพระเจ้าครับ 근데 하나님과 동행한 정도가 어느 정도냐? แล้วลำดับที่เขาดำเนินไปกับพระเจ้าเนี่ยขนาดไหน 하나님의 선택으로 말미암아 우리도 전부 지금 하나님과 동행하고 있는 โดย 겁니다. ผ่านการทรงเลือกของพระเจ้าเราก็ดำเนินไปกับพระเจ้าอยู่ถูกไหมครับ
근데 진짜 그 동행 중에 동행이 뭐냐? แต่ในการดำเนินไปนี้อะไรคือการดำเนิน 하나님과 뜻을 같이 하는 คือการ 거예요. ที่มีน้ำใจมีใจเดียวกันกับพระเจ้าครับ 하나님의 마음이 우리 마음이 되는 ใจ 거예요. ของพระเจ้ากลายเป็นใจของเรา 하나님이 에녹을 보고 동행했다고 하신 말씀의 뜻은 뭐냐? การที่พระเจ้าทรงมองไปที่เอโนกแล้วบอกว่าเขาเป็นผู้ที่ดำเนินไปกับเรา มันหมายความว่าอะไร 에녹 자신이 하나님과 동행한 것은 당연한 거고 การที่เอโนกดำเนินกับพระเจ้ามันคือสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้ว 에녹이 그들의 후대들을 하나님께로 인도하고 하나님과 동행하도록 양육을 했다는 แต่ 거예요. เอโนกนะครับมากไปกว่านั้นเอโนกทำการเลี้ยงดูและนำเหล่ารุ่นหลังให้มาอยู่ร่วมกับพระเจ้าได้ 그래서 그 에녹은요, เพราะฉะนั้นเอโนกครับ 그 하나님과 동행한 결과 ผลลัพธ์จากการที่เขาดำเนินไปกับพระเจ้า 죽음을 겪지 않고 하나님께로 올라갔어요. เขาถูกรับขึ้นไปโดยไม่มีประสบการณ์กับความตายครับ 그래서 구약에서 나오는 엘리야와 함께 เพราะฉะนั้นเหมือนกับเอลียาในพระคัมภีร์เดิม 구약에서 엘리야와 함께 두 명의 휴거의 상징이 되는 จึง 거죠. มีสองคนที่เป็นตัวอย่างหรือหมายที่บ่งบอกถึงการถูกรับขึ้นไป 그래서 중요한 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ 우리가 이 땅에 살아가는데 เราใช้ชีวิตบนแผ่นดินนี้ 그리스도 안에서의 삶이냐, 그리스도의 바깥에서의 การ 삶이냐. ดำเนินชีวิตของเราอยู่ในพระคริสต์หรืออยู่นอกพระคริสต์ครับ 그리고 세 번째가 죽었더라입니다. และอย่างที่สามคือสิ้นชีวิตครับ 우리 인간은 처음부터 영원한 존재였어요. มนุษย์นะครับตั้งแต่แรกเป็นตัวตนที่เป็นนิรันดร์ 그 영원한 존재가 죽을 수 있는 방법은 뭐냐? แล้ววิธีการที่ตัวตนที่เป็นนิรันดร์นั้นจะตายได้คืออะไรทราบไหมครับ 선악과를 따먹는 날, 곧 약속을 어기는 날 정령 죽으리라 คื 했어요. อวันนั้นที่กินผลแห่งรู้ดีรู้ชั่วจะต้องตายแน่ 그 죽음은 육신적인 และ 죽음입니다. ความตายนั้นคือความตายฝ่ายเนื้อหนังครับ 이 땅에 죽어야 되는 이유는 제 싹수로 말미암아 죽는 แล้ว 거예요. เหตุผลที่มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องตาย เพราะมันคือผลของความบาปครับ 그래서 여러분 사망은요, เพราะฉะนั้นทุกท่านครับความตาย 영원한 사망이 있어요. จะมีความตายที่เป็นนิรันดร์ครับ 영원한 사망이 뭐냐? ความตายนิรันดร์นั้นคืออะไร 그게 지옥에서의 영벌의 삶입니다. คือโทษนิรันดร์ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในนรกไปชั่วนิรันดร์ 여러분 지옥에서 영원히 사는 사람이 ทุกท่านครับคนลองคิดดูนะครับว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในนรก 소원이 뭐가 있겠어요? เขาจะมีความต้องการอะไรครับ 육신적으로 죽어서 없어진 걸 체험한 사람이 지옥에 갔을 때 원하는 것이 뭐가 คน 있겠냐고요. ที่มีประสบการณ์กับความตายของเนื้อหนังไปแล้ว แล้วก็ลงไปในนรกอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการครับ 영원히 지옥에서 벌을 받고 있느니 죽어서 아주 없어지길 원하는 แท 거예요. นที่เขาจะอยู่ในนรกชั่วนิรันดร์เขาขอให้ตัวตนของเขาหายไปดีกว่า 어느 이 교회 다니는 꼬마가요. มีเด็กคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ย 교회에서 그 요나의 얘기를 듣고 ได้ยินเรื่องของโยนาที่คริสตจักร 너무 신기한 거예요. แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าประหลาด 와, 요나가 뱃속에서 3일 동안 그 물고기 뱃속에 있다가 나왔다? ว่าโยนาไปอยู่ในท้องปลา3 วันแล้วก็ออกมา 교회에서 그 말을 듣고는 너무 신기해가지고 자기 학교에 가가지고 애들한테 막 얘기를 한 เมื่ 거예요. อเขาฟังที่คริสตจักรนะครับเขาก็รู้สึกตะลึงเขาก็เอาสิ่งเนี้ยไปพูดที่โรงเรียนให้เพื่อนฟัง 그랬더니 믿지 않는 선생님이 부른 거예요. แล้วครูที่เป็นผู้ไม่เชื่อนะครับก็เลยเรียกเด็กคนนี้ 그래서 너 지금 하는 말이 뭐냐 그러니까 이 아이가 이야기를 한 거예요. แล้วก็บอกว่านี่เธอพูดเรื่องอะไร เด็กคนนี้ก็เล่าให้ฟังเล่าให้ครูฟัง 나는 천국 가면 ว่าถ้าหนูไปแผ่นดินสวรรค์ 요나가 정말 뱃속에서 들어갔다 나온지 물어볼 거라고. จะไปถามโยนาว่าไปอยู่ในท้องปลา3 วันมาจริงเหรอ 그러니까 그 선생님이 하는 말이 แล้วครูคนนั้นก็เลยตอบครับ 야, 요나가 천국에 갔는지 지옥에 갔는지 어떻게 하냐? รู้ได้ยังไงว่าโยนาขึ้นสวรรค์หรือลงนรก 만약에 요나가 지옥에 갔다면 어떻게 할 แล้ว 거냐? ถ้าโยนาอยู่ในนรกล่ะจะไปถามยังไง 그랬더니 그 어린아이가 하는 말이 뭔지 แล้ว 아십니까? เด็กคนนั้นตอบกลับไปยังไงทราบไหมครับ 그거는 선생님이 물어보세요. เด็กคนนั้นก็เลยบอกครูว่างั้นครูไปถามให้หนูหน่อยนะคะ 그게 어린아이의 นั่น 믿음이에요. คือความเชื่อของเด็กครับ 천국과 지옥은 반드시 있는 거고요. ว่าสวรรค์และนรกมันคือสิ่งที่มีอยู่แน่นอน 그 천국과 지옥은 영원한 และ 겁니다. นั่นคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์ครับ 그래서 우리가 죽음에 대해서 이해를 하셔야 되는 นั่นเป็นเหตุผล 거예요. ที่เราจึงต้องเข้าใจความตาย 그래서 우리가 죽기 전에 그리스도 안에 있을 때 우리가요 이미 기쁨과 재앙으로 저주로 결정이 나야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย เราจำเป็นที่จะต้องมีการ
เลือกอย่างชัดเจนครับว่าเราอยู่ในพระคริสต์และอยู่ในความปิติยินดีหรือเราอยู่ในคำสาปแช่งหรือความบาป 감사하게도 우리가 살아있는 동안 그리스도를 통해서 하나님께서 우리를 선택해 주셨어요. สิ่งที่น่ายินดีคือในตอนที่เรามีชีวิตพระเจ้าทรงเลือกเราให้เราอยู่ในพระคริสต์ 이제는 이제 우리가 나를 선택해 주신 그 하나님을 따라가는 겁니다. งั้นในเวลานี้คือเวลาที่เราจะตามพระเจ้าผู้ที่ทรงเลือกเราในพระคริสต์ 분명한 것은 그 선택의 결과가 있는 거지요. แต่สิ่งที่แน่นอนคือมีผลลัพธ์ของการเลือกแน่นอนครับ 그래서 그 중에 한 사람인 무드셀라를 보면요. แล้วหนึ่งในนั้นคือเมทูเซลานะครับ 오늘 본문의 내용 중에 다 나오는 사람들의 이야기입니다. นี่คือเนื้อหาที่เราพูดกันโดยที่เป็นบุคคลที่อยู่ในบทที่เราอ่านไปในวันนี้ 이 무드셀라는 창 가진 자, 창 던진 자라는 뜻의 이름을 갖고 있어요. เมทูเซลานะครับมีความหมายว่าผู้ถือหอกและผู้โยนหอกนะครับ 그러니까 이 무드셀라는 969세를 살았던 เขาเป็น 사람이지요. ผู้ที่ใช้ชีวิต 969 ปี 지금까지 육신을 갖고 있었던 사람 중에 가장 오래 산 เป็น 사람이에요. คนที่มีชีวิตยืนยาวที่สุดในบรรดาผู้คนที่มีชีวิตในโลกใบนี้ 근데 이 무드셀라로 말미암아 แต่ว่าด้วยผ่านเมทูเซลานะครับ 아까 말씀드린 그 에녹이요. เหมือนกับที่พูดไปนะครับเอโนกเนี่ย 하나님과 동행하기 시작한 ได้ 겁니다. เริ่มต้นเดินทางดำเนินร่วมกับพระเจ้า 이 무드셀라의 또 다른 이름의 뜻이 뭐냐면 이 무드셀라가 죽으면 그때 비로소 심판이 임한다는 거예요. เพราะหนึ่งในความหมายของชื่อของเมทูเซลาคือ เมื่อเขาตายหายนะจะเริ่มต้นขึ้น 그 이름을 알고 있는 그 아버지 에녹이 แล้วเอโนกที่รู้ถึงความหมายของชื่อนี้ 그 아이가 죽으면 เมื่อเด็กคนนี้ตาย 이 땅에 심판 재앙이 임하니까 หายนะและการพิพากษาจะเกิดขึ้นในโลก 본인 스스로가 ตัวเขาเองครับ 그 자식 앞에서 하나님과 동행하기 시작한 เอ 거예요. โนกก็เลยเริ่มต้นดำเนินไปร่วมกับพระเจ้า กับลูกของเขา 그래서 무드셀라가요 최고로 장수란 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่เมทูเซลาจึงอายุยืนที่สุดครับ 더 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น 그 무드셀라가 969세로 그 삶을 다 했을 때 เมื่อเมทูเซลานะครับสิ้นชีวิตของเขาลงในปี 969 ปีที่เขาใช้ชีวิต 그 손자가 되는 노아 시대 때에 ในยุคสมัยของหลานของเขาที่เป็นยุคสมัยของโนอาห์ 홍수가 임한 겁니다. น้ำท่วมโลกได้เกิดขึ้นครับ 그 하나님의 말씀, 하나님의 이 족보가요 그렇게 정밀한 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียงลำดับพงนี้ไว้ให้กับเรา 그래서 무드셀라는요 เพราะฉะนั้นเมทูเซลาครับ 새로운 시작의 모델입니다. จึงเป็นโมเดลของการเริ่มต้นใหม่ด้วยครับ 언제 어떻게 무드셀라처럼 우리가 그걸 이해할 수 있겠냐? 969세를 산 걸 어떻게 이해할 수 แล้ว 있느냐? เราจะเข้าใจได้ยังไงครับว่าใช้ชีวิต 969 ปี 전에도 말씀드렸죠. เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ 창세기와 짝을 하는 것은 계시록입니다. ว่าสิ่งที่เป็นหนังสือคู่กันกับพระธรรมปฐมกาลคือพระธรรมวิวรณ์ครับ 계시록에는 천년왕국이라는 그 내용의 말씀이 나와요. ในวิวรณ์มีพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรพันปี 우리 인간이 ว่ามนุษย์ 그리스도가 통치하는 천년 왕국의 시대에 삶을 살 수가 있다는 จะ 겁니다. สามารถดำเนินชีวิตในยุคสมัยของอาณาจักรพันปีที่พระเยซูคริสต์ทรงปกครอง 그래서 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 낳고 살고 죽었더라는 이 사실이 진짜 믿어지면 เมื่อเราเชื่อได้จริงๆถึงความจริงที่ว่าเกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิต 이게 여러분들이 그냥 지나가는 것이 아니라 이 속에서 사셔야 돼요. สิ่งนี้อย่าให้มันผ่านไปครับแต่ขอให้เราใช้ชีวิตอยู่ในนี้ 날마다 인간은 낳았으면 살고 죽을 수밖에 없는 존재라는 사실이 믿어져야 เรา 돼요. ต้องเชื่อได้จริงๆครับว่ามนุษย์เป็นตัวตนที่มีชีวิตเกิดมาแล้วต้องตาย 거기에다가 이게 이해가 되어지고요. แล้วเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ 그럼 낳기 전에 งั้นก่อนที่เราจะเกิด 이 땅은 누구로부터 시작이냐? แผ่นดินนี้เริ่มต้นมาจากใครครับ 그래서 낳기 전에 창조가 เพ 믿어지고 ราะฉะนั้นก่อนเกิดเราต้องเชื่อในการทรงสร้างครับ 죽었더라 죽었을 때에 미래에 있을 영생이 แล้ว 믿어지면 เมื่อเราตายเราเข้าใจและเชื่อในชีวิตนิรันดร์ที่เกิดขึ้นหลังความตาย 그때 여러분들이 진짜 이해되고 믿어지는 것이 뭐냐면 마태복음 1장 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계되는 이 족보의 말씀이 이해가 되는 거예요. และในตอนนั้นครับเมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้จริงๆ เราถึงจะเข้าใจในมัทธิวบทที่ 1ว่าหนังสือลำดับพงศ์ของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดผู้สืบตระกูลจากอับราฮัมคืออะไร 모든 사람이 낳고 살고 죽는데 มนุษย์ทุกคนเกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิต 그 낳기 전에 하나님의 창조의 계획이 있었고 แต่ก่อนเกิดมีแผนการแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า 그 창조의 계획 속에 죽었을 때 하나님의 영생의 계획이 있었다는 사실을 여러분이 믿으면 และในแผนการของการทรงสร้างนั้น พระเจ้าทรงมีชีวิตนิรันดร์เตรียมไว้หลังความตาย และเราเชื่อในความจริงนี้ 그
그 믿는 자의 족보는 마태복음 1장과 연결이 되는 거예요. แล้วผู้ที่เชื่อนะครับลำดับพงของเขาจะเชื่อมไปสู่มัทธิวบทที่1ครับ 그 마태복음 1장 족보의 내용은 뭡니까? และลำดับพงในมัทธิวบทที่1คืออะไรครับ 계속해서 낳고예요. คือเกิดหมดเลยครับ 낳았다는 얘기만 나왔지 죽었다는 얘기가 มี 나오질 แต่ 않아요. คำว่าเกิดไม่มีคำว่าตายครับ 마태복음 1장 16절 그래서 그 족보의 마지막에 뭐라고 나오느냐? เพราะฉะนั้นลำดับสุดท้ายในมัทธิวบทที่1ข้อ16เนี่ยกล่าวไว้ว่าอะไร 야곱이 요셉을 낳고 ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟ 여기서의 야곱은 아브라함의 아들 야곱과 손자 요셉이 아니라는 거 아시죠? อันนี้ทราบถูกไหมครับว่าไม่ใช่ยาโคบในปฐมกาลและไม่ใช่โยเซฟในปฐมกาล 이름만 같이 새로운 사람이에요. แค่ชื่อเหมือนกันแต่คนละคนกันนะครับ 야곱이 요셉을 낳고 ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟ 마리아로 말미암아 ผู้เป็นสามีของนางมารี 그리스도라 칭하는 예수를 낳으니라 그랬어요. พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ก็ประสูติจากนางมารีนี้ 이 예수님의 족보는 낳는 걸로 끝나지 죽는 걸로 끝나는 것이 아니에요. ลำดับพงของพระเยซูไม่ได้จบลงที่ตายนะครับแต่จบลงที่เกิด 다시 말해서 그리스도의 족보 속에 있는 자는 영원히 산다는 거예요. นั่นหมายความว่าผู้ที่อยู่ในลำดับพงของพระเยซูคริสต์นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์ครับ 그 족보 속으로 우리가 들어가는 겁니다. และเราเข้าไปอยู่ในลำดับพงนี้ครับ 들어갈 수 있는 조건이 오직 이 사실을 믿는 자예요. และเงื่อนไขของการที่เข้าไปอยู่ในลำดับพงนี้คือเราผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ 그때 우리는요 새로운 삶을 사는 และ 겁니다. ในตอนนั้นครับเราถึงจะมีการดำเนินชีวิตใหม่ครับ 그래서 그 사실을 가지고 우리가 새로운 삶에 대해서 잠깐 말씀을 드리면요, และถ้าเราจะเอาความจริงนี้มาพูดในบทสรุปนี้สั้น 우리는 이제 이 사실을 알기 때문에 ๆ เรารู้ถึงความจริงเหล่านี้ 평생 우리는 사역을 하면서 살아야 เรา 됩니다. จึงดำเนินชีวิตตลอดทั้งชีวิตของเราที่เหลืออยู่โดยการทำภารกิจครับ 다시 말하면 내가 이 땅에서 사는 이유가 이 사실을 전하기 위해서 사는 거지. หรือก็คือเหตุผลที่เรามีชีวิตบนแผ่นดินนี้คือการเป่าประกาศความจริงนี้ 그 사역에 있어서 뭐가 중요하냐? แล้วในการทำภารกิจนั้นอะไรคือสิ่งที่สำคัญ 메시지도 중요하고 메신저도 เม 중요합니다. สเซจก็สำคัญเมสเซนเจอร์ก็สำคัญครับ 근데 메시지보다 더 중요한 것이 메시지를 가진 메신저예요. แต่สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่าเมสเซจคือเมสเซนเจอร์ที่ถือครองเมสเซจครับ 메시지는 하나님이 우리에게 주시는 เม 겁니다. สเซจคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 그 메시지를 แต่ว่าเมสเซจนั้น 올바르게 이해하고 เข้าใจอย่างถูกต้อง 올바르게 전하는 메신저가 중요한 และ 거예요. ส่งต่ออย่างถูกต้องเมสเซนเจอร์สำคัญมากครับ 메신저로서 메시지를 가지고 그리스도와 복음과 하나님과 방향만 맞추면 เพ 되는 ราะฉะ 거예요. นั้นถือครองเมสเซจที่ถูกต้องเป็นเมสเซนเจอร์ที่ถือครองเมสเซจที่ถูกต้อง และมีทิศทางไปสู่พระเจ้าและพระคริสต์ครับ 그리고 우리가 하는 산업은요, งั้นธุรกิจที่เราทำล่ะครับ 사람이 있고 일이 있어요. มีคนกับงานครับ 사람도 중요하고 우리가 하는 일도 중요해요. คนก็สำคัญงานที่เราทำก็สำคัญครับ 그러나 그 일보다 더 중요한 게 뭐냐? 그 일을 하는 사람입니다. แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่างานคือคนที่ทำงานเหล่านั้นครับ 우리는 사람이 우선이에요. สำหรับเราและลำดับความสำคัญของเราต้องมนุษย์ก่อน 일은 조금 실수할 수 있고 일은 조금 능력이 딸려도 งานอาจจะผิดพลาดได้อาจจะขัดสนได้ 그 사람이 แต่ถ้าคนคนนั้น 진짜 사람으로 살아가면요, ดำเนินชีวิตเป็นมนุษย์จริง 어느 날 그 하고자 하는 일은 더 잘 될 거고 더 나아질 거예요. ๆ วันหนึ่งการงานที่เขาทำอยู่จะพัฒนามากขึ้นและดียิ่งขึ้น 그래서 이걸 정리하면 우리의 인생은 เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียบเรียงสิ่งนี้นะครับชีวิตของเรา 복음과 삶입니다. คือข่าวประเสริฐและชีวิตครับ 우리는 복음을 가지고 삶을 살아가는 거예요. เราถือของข่าวประเสริฐและอยู่ในการดำเนินชีวิต 삶을 살아간다고 복음이 따라오는 것이 아니에요. ไม่ใช่ว่าเราดำเนินชีวิตแล้วข่าวประเสริฐจะตามการดำเนินชีวิตเรา 복음을 가지니까 삶이 따라오는 거예요. แต่เพราะเราถือของข่าวประเสริฐการดำเนินชีวิตจริงตามข่าวประเสริฐนี้ 우리는 그 길을 가는 และ 겁니다. เราไปอยู่ในทางนี้ครับ 그 길이 어떤 แล้ว 길이냐? ทางนั้นเป็นทางแบบไหน 그 길이 제자의 길이고 ทางนั้นคือทางของสาวกครับ 그 길이 십자가의 ทาง 길이고 นั้นคือทางแห่งไม้กางเขน 그 길이 우리의 후대를 위한 และนั่น 길입니다. คือทางเพื่อรุ่นหลังของเรา 저와 여러분들이 สำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 오늘 나았다, 살았다, 죽었다라는 이 말씀 속에서 ในพระวจนะที่เกิดมีชีวิตและสิ้นชีวิตนี้ 참으로 그리스도가 발견되시기 ขอ 바랍니다. ให้เราค้นพบพระคริสต์จริงๆครับ 그리스도로 말미암아 깨달아질 수 있는 내용이에요. เพราะมันคือเนื้อหาที่เราจะตระหนักได้โดยผ่านพระคริสต์ 그리스도의 계보 속에서 เพราะฉะนั้นขอให้เราอยู่ในลำดับพงของพระคริสต์ 하나님이 주신 사명을 감당하는 데 부족함이 없는 우리가 될 수 있도록 한 주간 이 말씀으로 승리하는 여러분들의 삶이 되시기를
예수 그리스도 이름으로 ข 축복합니다. ออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้เราจะดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่มีชัยชนะและดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ถือของพระวจนะนี้จริง 그래서 나왔더라는 말씀 속에서 여러분 창조를 생각하시고 ๆ และขอให้โดยผ่านพระวจนะที่เกิดนี้เราจะคิดถึงการทรงสร้าง 살았다는 말씀 속에서 내가 어떻게 살아야 되느냐? ในการมีชีวิตเราต้องมีชีวิตยังไง 곧 창조 아니냐, 창조 바뀌냐? อยู่ในการทรงสร้างหรือนอกการทรงสร้าง 그게 타락의 기준이라는 사실을 믿으시고 และขอให้เราเชื่อครับว่านี่คือมาตรฐานที่บ่งบอกถึงความเสื่อม 죽을 수밖에 없는 우리 인생이기 때문에 구원이 가장 우선이요 중요하다는 사실을 믿고 และเชื่อครับและขอให้เชื่อครับว่าความรอดเป็นลำดับแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องได้รับ 이 사실로 승리하시기를 และ 바랍니다. มีชัยชนะด้วยความจริงนี้นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리에게 말씀을 깨달을 수 있는 은혜를 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงประทานพระคุณให้เราตระหนักในพระวจนะคำของพระองค์ 이 은혜의 말씀으로 말미암아 내가 변하고 성장할 수 있는 더 큰 은혜를 허락하여 ผ่านพระ 주옵소서. วจนะเหล่านี้ขอให้เราจะเติบโตขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยผ่านพระคุณของพระองค์ 그 은혜의 증인된 삶을 통하여 하나님께 최고의 영광을 드리는 한 주간이 되게 하여 และขอให้ 주옵소서. เป็น1 สัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดโดยผ่านพระคุณที่เราได้รับ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.